หมูครับเฮ้ยมันเข้าใกล้ฮิปโปได้ขนาดนั้นเลยเนี่ยใกล้อะไรยังไม่ใกล้เลยครับตอนนี้อยู่นะกองนุ้งใหญ่ครับเรียกใครอยู่เรียกใครอยู่ครับไม่ได้ตัวเดียวหิวครับพี่นิกหันหลังวิ่งหนีเลยวิ่งหนีกันเลยโดนหนีไหมหกได้แล้วไปเลยตายแล้วโดนที่ตายแล้วมีคนบาดเจ็บค่ะแผลแต่ที่พูดจะเป็นตัวดีมันต้องยิงหลังหูหมอพีตัวไม่เข้าถ้าหลบไปฮิปโปล้มแล้วนะครับเฮ้ยหมอเกี่ยวเหมือนขี้เลยอ่ะมีติดไปได้แล้วแต่พอมันอย่าปีนตัวมันเป็นลมจริงวะเนี่ยกิ้งหน่อยนะต้องช่วยกิ้งหน่อยเป็นลมไหมเนี่ยเอายกช่วยยกหน่อยไหวเหรอไหวเหรอรู้ไงยับขึ้นรถยกฮิปโปอ่ะโคตรแข็งกับพ่อได้ไงอ่ะมันต้องเข้าแล้วขาก็ยืนอยู่บนนี้ถ้ามันจะไปอ่ะได้ดูดิขยับขึ้นตรงนี้เตี้ยมากเลยนะเนี่ย